เริ่มต้นเทรด Forex ง่ายๆกับ Exness สเปรดต่ำบริการลูกค้าภาษาไทย 24 ชั่วโมงถอนเงินรวดเร็วปลอดภัยและมีแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่ายสนใจเปิดบัญชีสแกน QR โค้ดนี้ได้เลยครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับออฟจาก Golding Effect นะครับในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้3กลยุทธ์การเทรดกราฟเปล่า Price Action สำหรับมือใหม่เพื่อทำกำไรในตลาด Forex แล้วก็ทองคำเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกสุดเนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้กลยุทธ์ทั้งหมดในวันนี้ก็จะมีในส่วนของ breakout strategy นะครับอันที่2ก็คือในส่วนของ double top double bottom และในอันที่3เนี่ยก็คือในส่วนของ break and retest นั่นเองซึ่งทั้ง3กลยุทธ์เนี่ยก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะง่ายได้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งแต่ละกลยุทธ์เนี่ยผมก็จะสอนวิธีการตั้งค่าต่างๆแล้วก็จุดสังเกตต่างๆในการเทรด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กลยุทธ์แรกกันเลยนะครับกลยุทธ์แรกวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คือในส่วนของ breakout strategy นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นกราฟเปล่าแต่เราก็ต้องดูตัวของแนวโน้มเป็นหลักเช่นเคยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ indicator ตัวหนึ่งเข้ามานะครับนั่นก็คือตัวของ moving average นั่นเองซึ่งส่วนมากแล้วโปรแกรมเทรดก็จะมีให้ใช้หมดนะครับผม ตัว moving average ที่เราจะใช้วันนี้ก็คือในส่วนของ moving average exponential เมื่อใส่เข้ามาในกราฟเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราดับเบิลคลิกที่เส้นนะครับเปลี่ยนข้อมูลความยาวเป็น50ซึ่งตัวนี้ทำหน้าที่อะไรตัวของ moving average เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการดูแนวโน้มแล้วก็คือถ้าเกิดว่าราคาอยู่เหนือเส้น moving average แปลว่าตอนนี้เป็นแนวโน้มในส่วนของขาขึ้นถ้าเกิดว่าราคาอยู่ต่ำกว่า moving average แปลว่าตอนนี้แนวโน้มอยู่ในส่วนของขาลงอีกอันหนึ่งที่เราจะเพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของ average to range หรือว่า ATR นั่นเองนะครับให้พิมพ์คำว่า average เลยนะเราก็จะใช้ตัวของ average to range ตัวมาตรฐานนี้นะครับใส่เข้ามาในกราฟได้เลยนะครับแล้วผมก็จะเลื่อนขึ้นไปไว้ข้างบนแล้วก็บีบเข้าไปหน่อยนะดับเบิลคลิกที่เส้นของผมเนี่ยใช้ตัวกราฟเป็นสีดำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนตัวสีเป็นสีขาวก่อนนั่นเองนะครับตัวของ average to range ทำหน้าที่อะไรก็มันก็จะเหมือนกับตัวที่เอาไว้ดูว่าตัวของ breakout ที่เราเล่นเนี่ยมันเป็น breakout จริงๆหรือว่าเป็น breakout หลอกนั่นเองนะครับเอาไว้วัดค่าตัวของแท่งเทียนที่เราใช้เทรดนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการเทรดกันเลยเนาะก็จะมีทั้งในส่วนของขาบายและขาเซลล์จะเริ่มต้นจากตัวของขาบายก่อนนะครับอันดับแรกสุดเนี่ยคุณก็จะต้องเรียนรู้ก่อนว่าตัวของบายนั้นถ้าเกิดว่าเราพูดถึงกราฟเปล่าเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงส่วนมากแล้วตัวของบายนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเป็นกฎพื้นฐานก็คือตัวของจุดต่ำสุดที่เราเห็นเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จุดสูงสุดก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันแบบนี้ก็จะเป็นในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นซึ่งเราจะอาศัยตัวนี้เนี่ยมาในการเทรดของเราด้วย breakout เมื่อเราได้ขาบายมาเนี่ยเราจะเห็นในกราฟเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยตัวของกราฟจริงๆที่เกิดขึ้นมันก็จะมีคลื่นย่อยๆๆๆๆเกิดขึ้นและเสร็จปุ๊บก็เป็นคลื่นย่อยๆๆๆๆแล้วก็เป็นคลื่นย่อยอีกนะครับซึ่งมันก็จะเกิดตัวของคลื่นย่อยเกิดขึ้นตลอดเวลานั่นเองตัวของคลื่นย่อยในขาขึ้นมันก็จะทำให้หน้าที่เป็นในแนวโน้มหลักส่วนคลื่นย่อยในขาลงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแนวโน้มรองที่เกิดขึ้นเราจะอาศัย การเบรกออกจากคลื่นย่อยในขารองในการเทรดของเรายกตัวอย่างง่ายๆเช่นตรงนี้นะครับอย่างที่คุณเห็นในกราฟเนี่ยวิธีการสังเกตง่ายๆว่าตัวของราคามันเป็นในส่วนของขาขึ้นหรือว่าขาลงเนี่ยให้คุณดูจากซ้ายไปขวาก็ได้นะคุณสังเกตด้วยตาเปล่าเนี่ยคุณก็จะเห็นได้เลยว่าด้านซ้ายราคาอยู่ต่ำนะครับด้านขวาราคาอยู่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของแนวโน้มขาขึ้น และเมื่อคุณดูตัวของกราฟเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคามีการเคลื่อนที่เป็นในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้นะครับวิธีการเข้าเทรดของเราอันดับแรกสุดเนี่ยเมื่อเราเจอแบบนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะหาแนวโน้มย่อยจากตัวของแนวโน้มหลักนะครับจากตรงนี้เป็นต้นก็คือเราเห็นว่าก่อนหน้านี้มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาก่อน
เสร็จปุ๊บเนี่ยมันเกิดแนวโน้มย่อยเกิดขึ้นให้สังเกตดูดีๆคุณก็จะเห็นได้ว่ามันมีจุดสูงสุดที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็จุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นตรงนี้ซึ่งพอเราได้จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยให้เราตีเส้นครับให้เราตีเส้นไว้เลยนะครับซึ่งทั้ง2เส้นเนี่ยมันก็จะแสดงให้เห็นว่าตอนเนี้ยตัวของแนวโน้มที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นในปัจจุบันอยู่เนี่ยแนวโน้มย่อยมันเป็นในส่วนของแนวโน้มขาลงสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะรอจนกว่าตัวของราคาเนี่ยมันมีการทะลุในส่วนของแนวโน้มย่อยออกไปได้ซึ่งก็จะเป็นแท่งเขียวตัวนี้นะครับที่ทะลุออกไปได้ซึ่งการทะลุอย่างเดียวเนี่ยอาจจะยังไม่ให้ผลลัพธ์หรือว่าคำตอบที่เราต้องการได้นะครับเราจะใช้ในส่วนของ ATR มาประกอบด้วยนั่นเอง ATR ตอนที่มันออกเนี่ยเราดูด้านขวามันจะอยู่ที่214หมายความว่าอย่างไรก็คือไอ้ตัวแท่งเทียนตัวเนี้ยที่มันทะลุออกไปเนี่ยค่าเฉลี่ยค่าของจุดของแท่งเทียนตัวเนี้ยต้องมากกว่า214ถึงจะเป็นตัวบ่งบอกว่าตอนเนี้ยแรงในการซื้อมันมีมากกว่าปกติและจะทำให้ตัวของราคาเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปด้านบนได้นะครับวิธีการก็ใช้เครื่องมือวัดนะครับวัดเลยจากบนไปล่างคุณก็จะเห็นได้ว่ามันอยู่ที่263เมื่ออยู่ที่263แปลว่าอะไรแปลว่าตรงเนี้ยมันมากกว่า214หรือว่าตัวของแท่งเทียนมันใหญ่กว่าค่าเฉลี่ยของ ATR ที่เกิดขึ้นในช่วงตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้โดยเปิดคำสั่ง buy order ทันทีที่ตัวของแท่งเทียนปิดต้องรอให้แท่งเทียนปิดก่อนนะเราถึงจะเข้าเทรดได้เราก็ไปที่ตัวของคำสั่งซื้อเลยนะครับซื้อตรงนี้นะตอนที่แท่งเทียนปิดส่วนในส่วนของ stop loss เราก็จะใช้ตัวของ ATR คูณด้วย2นะครับตรงนี้ ATR มันอยู่ที่210เพราะฉะนั้น stop loss เราอยู่ที่410จุดนะครับนี่นะดูค่าตรงนี้ดูด้านขวานะครับมันอยู่ที่210นะครับ ATR ก็อยู่ที่410จุดแล้วตัวของ take profit เราจะใช้1ต่อ4พอแล้ว1ต่อ1.4พอแล้วนะครับทำไมถึงใช้1ต่อ1.4เพราะว่าทดสอบมาแล้วว่าตรงเนี้ยโอกาสที่จะทำกำไรมันจะมีค่อนข้างที่จะสูงทำให้ win rate เราสูงตามไปด้วยอันนี้ก็คือตัวของ breakout strategy ในด้านของ buy นะครับต่อไปเรามาดูทางฝั่งเซลล์กันบ้างเรามาดูทางฝั่งเซลล์กันบ้างนะครับอย่างตัวอย่างที่คุณเห็นในกราฟเนี่ยเมื่อคุณดูจากซ้ายไปขวาคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาเนี่ยมันมีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวของราคาเนี่ยทำในส่วนของขาลงอยู่สิ่งที่เราต้องการก็คือเราจะรอจนกว่าตัวของราคาเนี่ยมันจะทำแนวโน้มย่อยทางด้านของขาขึ้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีการทะลุตัวของแนวโน้มย่อยตัวนั้นลงมาได้เราก็จะเข้าเทรดในด้านของขาเซลล์นั่นเองให้เราดูต่อไปเรื่อยๆนะครับพอเวลาผ่านไปเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่มันเป็นแนวโน้มหลักในด้านของขาลงมาสักระยะหนึ่งเนี่ยมันเกิดตัวของแนวโน้มย่อยเกิดขึ้นวิธีการเช็คแนวโน้มย่อยคุณต้องมีจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดอย่างต่ำเนี่ย2จุดนะครับถึงจะเรียกว่าเป็นแนวโน้มย่อยอย่างแบบนี้เป็นต้นตรงนี้เป็นจุดสูงสุดและด้านล่างก็มีจุดต่ำสุดกับจุดต่ำสุดแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะใช้เป็นในส่วนของแนวโน้มย่อยได้ละเมื่อเราได้แนวโน้มย่อยตรงนี้ให้เราตีเส้นนะครับทั้งด้านล่างและด้านบนของแนวโน้มย่อยตัวนั้นเมื่อเราได้มาเสร็จสิ้นแบบนี้เรียบร้อยเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่ามันมีแท่งที่ทะลุในส่วนของแนวโน้มย่อยเกิดขึ้นและราคาก็อยู่ต่ำกว่าในส่วนของ moving average 50เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเข้าเทรดนะครับโดยใช้ตัวของเซลล์ ATR ตอนนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ282ซึ่งตัวแท่งเทียนตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราวัดก็ใหญ่กว่าเยอะอยู่แล้วครับ971เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้โดยเปิดคำสั่งในส่วนของช็อตนะครับไว้ด้านล่างเนาะส่วน stop loss เนี่ยเราก็จะใช้ในส่วนของ ATR ซึ่งมันเป็นในส่วนของ282300ประมาณเนี้ย2 28 287นะครับ
ซึ่งพอคำนวณออกมาเนี่ยมันได้570กว่าเมื่อเราใช้ตัวของ570กว่าเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่ามันยังอยู่ในแท่งเทียนของเราอยู่เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องตั้ง stop loss ที่สวิงนะครับหรือว่าจุดสูงสุดด้านบนแทนตัวของ ATR ถ้าเกิดว่ามันน้อยเกินไป ATR มันน้อยเกินไปคูณ2แล้วยังน้อยเกินไปเนี่ยและยังอยู่ในเรนจ์ของแท่งเทียนจุดแท่งที่เราเข้าแบบนี้เราก็ต้องตั้งที่ตัวของสวิงด้านบนนะครับหรือว่าจุดสูงสุดด้านบนที่เราเห็นนั่นเองเว้นระยะสักนิดนึงแต่ไม่ต้องเยอะละเพราะว่ามันเกิน ATR 2เท่าอยู่แล้วนะครับในส่วนของ Take Profit เราก็ใช้ตัวของ1.4เหมือนกันนะครับคุณก็จะเห็นได้ว่าเมื่อรอไปสักระยะหนึ่งเราก็สามารถที่จะทำกำไรได้ละอันนี้ก็คือกลยุทธ์อันแรก Breakout Strategy ถ้าเกิดว่าใครนำไปใช้ก็ไม่ใช่กลยุทธ์ที่จะเทรดแล้ววินทุกครั้งและควรที่จะ back test ก่อนนำไปใช้จริงนะครับถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจคอนเซปต์ในเรื่องของ High Low แล้วก็เรื่องของแนวโน้มในการดูกราฟเปล่าเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นเรามาดูกลยุทธ์ที่2กันนะครับนั่นก็คือตัวของ Double Top แล้วก็ในส่วนของ Double Bottom นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบกราฟพื้นฐานที่ใช้กันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรตัวของ Double Top และ Double Bottom ที่เราจะใช้เนี่ยเราจะมีกฎอยู่ว่าเราจะมีเส้น EMA ตรงกลางใช่ไหมเป็น EMA 50นะครับวิธีการเข้าเทรดของเราเนี่ยสมมุติว่าเป็นในส่วนของ Double Bottom ก่อน Double Bottom ก็จะเป็นสัญญาณที่จะให้ buy วิธีการเข้าเทรดของเราจะรอให้ราคาเนี่ยมันตัดตัวของ EMA นะครับแล้วเกิดตัวของจุดต่ำสุดแรกเกิดขึ้นเราจะนับแค่จุดต่ำสุดแรกที่เกิดตอน EMA เท่านั้นนะจุดต่ำสุดต่อไปเราจะใช้เป็นตัวของ Double Bottom ไม่ได้ละและเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีการลงไปครั้งหนึ่งเป็นตัวของ Bottom ที่2เราก็จะเทรดในด้านของขาบายโดยที่เราจะรอให้ราคาเนี่ยสามารถเบรกตัวของด้านบนออกไปได้ก่อนเราถึงจะเข้าเทรดนะครับในด้านของขาบายเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของขาเซลล์เราก็จะมีตัวของ EMA 50เหมือนเดิมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะรอให้ราคาเนี่ยสามารถที่จะทะลุตัวของ EMA 50แล้วเกิดตัวของท็อปแรกขึ้นมาก่อนเพราะเวลาผ่านไปมันมีท็อปที่2ซึ่งราคาเท่ากันเราก็สามารถที่จะเทรดในด้านของขาเซลล์ด้วยซึ่งจะมีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือระหว่างตัวของ Bottom หรือว่าจุดต่ำสุดแรกไปสู่จุดต่ำสุดที่2เนี่ยไม่ควรที่จะเกิน30แท่งเช่นเดียวกันในส่วนของท็อปนะครับก็ไม่ควรที่จะเกิน30แท่งเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเทรดจริงจากตัวของกราฟกันนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับจากในกราฟเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคามันมีการทะลุนะครับตัวของ EMA ลงไปขอยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับราคามีการทะลุตัวของ EMA ลงไปเมื่อเราเห็นแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดท็อปแรกเกิดขึ้นนะครับเกิด Bottom แรกเกิดขึ้นเมื่อเกิด Bottom แรกเกิดขึ้นเนี่ยให้คุณตีในส่วนของจุดต่ำสุดเอาไว้เลยวิธีการตีจุดต่ำสุดตรงนี้ก็จะมีเทคนิคนิดหน่อยก็คือเราจะใช้ในส่วนของแท่งประมาณนี้นะครับนั่นก็คือให้มันครอบคลุมตัวของแท่งที่เป็นจุดต่ำสุดแล้วก็ครอบคลุมอีกตัวที่เป็นจุดต่ำสุดใกล้ๆกันด้วยแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็คือเราจะได้ในส่วนของจุดต่ำสุดแรกมาละและเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าราคาก็ดีดกลับขึ้นไปข้างบนนะครับและไปทำจุดต่ำสุดที่2อยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าราคาไม่สามารถที่จะผ่านแนวของตัวของดับเบิลตัวของจุดต่ำสุดแรกไปได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดในรูปแบบของดับเบิลบัตทอมเกิดขึ้นเมื่อเกิดในรูปแบบของดับเบิลบัตทอมไม่ใช่ว่าเราสามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยนะครับเราต้องรออะไรรอให้ราคาเนี่ยสามารถที่จะทะลุในส่วนของจุดสูงสุดที่เราเห็นตรงนี้ได้เราถึงจะเข้าเทรดได้ซึ่งเมื่อราคาทะลุจุดสูงสุดเนี่ยให้เราสามารถที่จะเข้าบายได้เลยตอนที่แท่งปิดนะครับเมื่อเข้าบายเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยให้ดูตัวของ ATR ตอนนั้นนะครับ ATR ตอนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ313เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว stop loss เราจะอยู่ที่626จุดนั่นเอง626ก็อยู่ประมาณนี้ซึ่งจะต่างกับอันแรกก็คือ
เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของ Swing High หรือว่า Swing Low จุดต่ำสุดสูงสุดเป็นตัวตั้งก็ได้นะเราก็จะใช้แค่ตัวของ ATR อย่างเดียวเลยคูณเข้าไป2แล้วตั้งเป็น Stop Loss ได้เลยส่วน Take Profit เราจะใช้1ต่อ 1.4 เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Take Profit เราก็จะไปอยู่ประมาณนี้นะครับที่884จุดซึ่งเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาก็สามารถที่จะไปถึงได้อันนี้ก็คือตัวอย่างในส่วนของ Double Bottom ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู Double Top กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างDouble Top กันนะครับที่เอาไว้สำหรับตัวของเซลล์อย่างที่เห็นในกราฟเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคามันมีการทะลุตัวของ Moving Average 50ขึ้นไปด้านบนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเจอในส่วนของจุดสูงสุดแรกเกิดขึ้นนะครับให้เราตีตัวของจุดสูงสุดไว้ใช้ส่วนหารเอาก็ได้นะเมื่อเราตีส่วนของจุดสูงสุดไว้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยรอให้ราคากลับมาทดสอบที่จุดสูงสุดอย่างที่คุณเห็นในกราฟเนี่ยก็คือราคามันจะกลับมาทดสอบที่จุดสูงสุดแล้วไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้จุดสูงสุด2จุดเข้าสู่ตัวของ Double Top ละแบบนี้นะครับเมื่อเราได้ Double Top แบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่ต้องทำก็คือรอให้ราคาเนี่ยมันสามารถที่จะทะลุในส่วนของจุดต่ำสุดที่เห็นได้นะครับซึ่งก็คือตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าเซลล์ได้ทันทีแท่งที่ทะลุก็จะเป็นในส่วนของแท่งนี้นะครับเราก็จะเข้าเซลล์ทันทีโดยใช้สถานะช็อตเมื่อราคามันปิดนะครับในส่วนของตัว Stop Loss เราก็จะใช้ตัวของ ATR เป็นตัวตั้งซึ่ง ATR ตอนนั้นอยู่ที่219เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Stop Loss เราก็จะคูณ2เข้าไปเป็นในส่วนของ438จุดนั่นเองก็อยู่ตรงแถวนี้นะครับ438จุดเมื่อเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวของ TP เราจะอยู่ที่ 1.41 อันนี้ก็เป็นวิธีการเทรดอีกวิธีหนึ่งซึ่งได้ผลลัพธ์ค่อนข้างที่จะดีแต่คุณต้องระมัดระวังว่าถ้าเกิดว่าราคามันผ่านตัวของ Moving Average มาแล้วเนี่ยตัวของท็อปแรกหรือว่า Bottom แรกเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเป็นท็อปหรือว่า Bottom ที่2จุดต่ำสุดหรือว่าจุดสูงสุดที่2แล้วคุณค่อยมาคิดว่ามันเป็นตัวแรกไม่ได้นะครับเราจะนับเฉพาะตัวแรกที่ผ่านตัวของ Moving Average มาเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวแรกผ่านตัวของ Moving Average มาแล้วไม่มีตัวของแท่งเทียนที่มันเท่ากันแบบนี้เป็นต้นคุณก็ไม่สามารถที่จะเข้าเทรดได้นะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจไว้ด้วยว่าจะใช้แค่ตัวแรกเท่านั้นเองต่อไปเนี่ยเราจะเป็นในส่วนของกลยุทธ์ที่3กันละในส่วนของกราฟเปล่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Break and Retest นะครับซึ่งก็น่าสนใจพอสมควรแล้วก็ทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะดีถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นนั่นเองตัวที่3กันนั่นก็คือตัวของ Break and Retest นะครับซึ่งกลยุทธ์เนี่ยมันใช้งานได้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็เป็นกลยุทธ์ค่อนข้างที่จะพื้นฐานมากสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถที่จะลองนำไปใช้งานดูได้นะครับซึ่งอันนี้อันดับแรกสุดที่เราจะต้องดูก็คือเราจะต้องดูในส่วนของแนวโน้มให้ออกก่อนอย่างแนวโน้มในกราฟตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุณเห็นว่าถ้าเกิดว่าคุณมองด้วยตาเปล่าคุณก็จะเห็นว่าด้านซ้ายราคาอยู่ด้านล่างด้านขวาราคาอยู่ข้างด้านบนเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มตอนนี้มันเป็นในส่วนของขาขึ้นนะครับวิธีการใช้ Break and Retest ของเราเนี่ยก็คือเราจะอาศัยราคาในส่วนของขาขึ้นแล้วเราจะตีเส้นไว้แล้วก็รอให้ราคากลับมาทดสอบที่เส้นแล้วเราก็จะบ่ายขึ้นไปด้านบนนั่นเองตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยอย่างตรงนี้เป็นต้นนะครับอย่างที่คุณเห็นว่าตัวของกราฟราคาเนี่ยมันก็จะมีจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็น High นะครับตรงนี้เป็น High ตรงนี้เป็น High แล้วตรงนี้เป็น Low นะครับซึ่งเราเห็นว่าตัวของราคาเป็นขาขึ้นแล้วตัวของ EMA เนี่ยก็เป็นขาขึ้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะตีกล่องไว้ที่ตัวของจุดสูงสุดที่เราเห็นนะครับอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นตรงเนี้ยเราสามารถที่จะตีตัวของกล่องไว้ได้เลยการตีretest ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องไปตีสุดหางนะครับตีให้มันกลืนเข้ามาในบอดี้นิดนึงมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าสำหรับตัวของ Break and Retest บางคนไปตีที่ส่วนหางแบบนี้นะครับซึ่งการตีที่ส่วนหางแบบนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะเป็น false
หรือว่ามันจะเป็น false retest หรือว่าการทดสอบที่ผิดพลาดการทดสอบที่ไม่จริงเนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะสูงแต่ถ้าเกิดว่าคุณตีที่ตัวบอดี้เนี่ยราคามันสามารถที่จะลงมาถึงแล้วมันกลับขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าที่มันจะมาทดสอบที่หางเฉยๆแล้วกลับขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่ราคามันจะลงต่อก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเราก็สามารถที่จะตีเอาไว้ได้นะครับแล้วยกตัวอย่างตรงนี้เป็นต้นก็จะเป็นในส่วนของ High เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะตีไว้เลยนะประมาณนี้เราจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับส่วนของหางเท่าไหร่นะครับในส่วนของเบรกและ retest ตรงนี้อย่างตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคามันมีการกลับมา retest ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วเราจะใช้จุดไหนในการเข้าเทรดล่ะสิ่งแรกที่คุณจะดูก็คือมันจะมีกฎในส่วนของ2แท่งเทียนอยู่นั่นก็คือถ้าเกิดว่ามันกลับเข้ามาทดสอบในส่วนของแนวรับที่เราตั้งไว้วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดแท่งเทียนที่เป็นสีเขียว2แท่งเนี่ยให้เราสามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นในส่วนของเบรกออกไปแล้วกลับมาทดสอบและถ้าเกิดว่าเกิดแนวโน้มที่เป็นในส่วนของสีเขียวเหมือนกับแนวโน้มขาขึ้นก่อนหน้านี้เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยตรงนี้เราก็จะเข้าเทรดในสถานะ buy นะครับเมื่อเกิด2แท่งแบบนี้เลยนะส่วน stop loss เราก็จะใช้ ATR เหมือนเดิมนะครับ ATR ตรงนี้อยู่ที่196เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ stop loss เราก็จะอยู่ที่392นะครับเราก็ตั้ง stop loss ไว้ที่392เป็น2เท่านะครับ ATR ในส่วนข้างบนเนี่ยเราก็จะใช้ในส่วนของ1:4เหมือนเดิมนะครับ1.41เหมือนเดิมซึ่งก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้เมื่อเรารอเวลาไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคามันเกือบจะโดนในส่วนของ stop loss แต่ก็ไม่ถึงนะครับเราก็สามารถที่จะทำกำไรในด้านของขาบายได้แล้วโดยที่การตั้งตัวของ ATR เป็น2เท่าเนี่ยโอกาสที่ตัวของแท่งเทียนมันจะลงมาทดสอบก็จะมีน้อยลงไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำกำไรในด้านขาบายกฎข้อแรกก็คือหาจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดให้เจอแล้วเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยตีเส้นไว้ตีกรอบไว้พอเราตีกรอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยนะครับในด้านของขาบ่ายนั่นเองเมื่อราคาลงมาทดสอบและเกิดตัวของแท่งเทียนสีเขียว2อันติดกันเราก็สามารถที่จะเข้าได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือตัวของ Break and Retest ในด้านของขาบ่ายต่อไปเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของขาเซลกันบ้างนะครับเรามาดูกลยุทธ์ที่3ในด้านของขาเซลกันนะครับเรื่องของ Break and Retestอย่างที่คุณเห็นในกราฟเนี่ยตอนนี้ราคาก็จะเป็นในส่วนของขาลงและเราก็จะเห็นจุดต่ำสุดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผมจะใช้จุดต่ำสุดตรงนี้มาเป็นตัวที่เราใช้เทรดกันอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอจุดต่ำสุดเนี่ยส่วนมากแล้วเราไม่ตีสุดหางนะครับเราจะตีประมาณครึ่งหางไปจนถึงตัวบอดี้มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าถ้าเราตีสุดหางเนี่ยอย่างที่คุณเห็นว่ามันจะมีตัวของ false หรือว่าตัวของสัญญาณหลอกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจากที่มันทดสอบแบบนี้เป็นต้นนะเมื่อเราตีแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณเห็นก็คือมันจะมีตัวของแท่งเทียน2แท่งผมลืมบอกเงื่อนไขอย่างหนึ่งไปของเบรกและ retest ซึ่งใช้ได้ทั้งตัวของ buy และ sell นะครับการเข้าเทรดของเราเนี่ยต้องรอให้ตัวของราคามันพอดีกับตัวของ moving average 50ด้วยซึ่งตรงนี้มันจะเพิ่มในส่วนของเปอร์เซ็นต์การชนะขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอย่างตรงนี้เป็นต้นนะครับการที่มันเบรกแล้วมันกลับมา retest เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคามันไปอยู่ที่ตัวของ moving average 50พอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของแนวต้านที่แข็งแกร่งนั่นเองเราก็จะเข้าเซลล์นะครับช็อตเลยนะครับและตัวของ stop loss เราจะใช้ ATR ตอนนั้นก็จะอยู่ที่204เพราะฉะนั้นเนี่ย stop loss เราจะอยู่ที่408จุดนะครับ408ในส่วนของ take profit ก็เช่นเดิมนะครับเราจะใช้1:1.4เท่าซึ่งตรงนี้1:1.4เท่าก็จะอยู่ที่ประมาณ576จุดนั่นเองก็จะเห็นได้ว่าคุณก็สามารถที่จะทำกำไรได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นทั้ง3ตัวกลยุทธ์ที่น่าใช้งานสำหรับมือใหม่ก็ดูไม่ค่อยยากเท่าไหร่
แค่เรามีตัวของ Indicator เข้าไปนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่ใช่กราฟเปล่า 100% แต่ Indicator พวกเนี้ยก็จะช่วยมือใหม่ในการตัดสินใจได้พอสมควรเลยทีเดียวอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวของ3กลยุทธ์การเทรดสำหรับใครที่ต้องการการวิเคราะห์หุ้นเงินเมเจอร์แล้วก็ทองคำประมาณ10กว่าผลิตภัณฑ์ทุกวันนะครับซึ่งผมจะวิเคราะห์อย่างละเอียดให้ดูกันสามารถที่จะสมัคร Premium Content YouTube Membership ของทาง Golink Effect ได้ขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับคุณก็จะเห็นว่าตัวของการวิเคราะห์เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของสำหรับสมาชิกเท่านั้นคุณสามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณดูใน description ของแต่ละวิดีโอมันก็จะมีสิทธิประโยชน์ membership แบบนี้ขึ้นคุณก็สามารถที่จะกดได้เช่นเดียวกันเมื่อคุณกดเข้าไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็กดตัวของการสมัครนี่นะครับสมัครสมาชิกช่องนี้อันแรกก็จะเป็นในส่วนของการสนับสนุน Golink FX เฉยๆนะครับอันที่2เนี่ยก็จะเป็นพรีเมียมคอนเทนต์ที่มีการวิเคราะห์กราฟรายวันให้ดูสำหรับสมาชิกเท่านั้นซึ่งตรงนี้ก็จะประกอบด้วยคู่เงินเมเจอร์ทองคำแล้วก็ BTC อีกตัวหนึ่งเป็นวิดีโอที่จะลงทุกประมาณ 11 นาฬิกาของทุกวันให้พวกคุณเนี่ยสามารถที่จะนำไปวิเคราะห์และต่อยอดได้ก็กดสมัครเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อกดสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็สามารถจะดูตัวของ Premium Content ที่เป็นวิเคราะห์กราฟรายวันได้สามารถที่จะสมัครและทดลองกันเข้ามาดูได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้สมาชิกก็สามารถที่จะถามตอบในส่วนของคอมเมนต์ต่างๆในวิดีโอได้เช่นเดียวกันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันถ้าเกิดว่าใครเรียนรู้ไปสัก1 เดือนเนี่ยผมคาดการณ์ว่าคุณจะวิเคราะห์กราฟเก่งขึ้นอย่างแน่นอนแล้วมาเป็นสมาชิก VIP ด้วยกันนะครับ